และแล้วขบวนรถไฟคีฮา183ของเราก็มาจอดกันที่กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวจุดแรกในทริปนี้เพื่อจอดให้นักท่องเที่ยวได้ลงไปถ่ายรูปร่วมกับขบวนรถไฟสายพิเศษเจ้ากันดั้มคีฮา183กับแม่น้ำบางปะกงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราสะพานรถไฟทางคู่นี้น่าจะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดบนเส้นทางสายตะวันออกสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของนักถ่ายภาพรถไฟอีกด้วยนะครับตรงจุดนี้เราจะมีเวลาให้อิ่มเอมกับบรรยากาศทั้งหมด 15-20 นาทีนะครับ